วัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวซูชิใหม่นะที่ได้มานานแล้วแต่ยังไม่ได้รีวิวเลยไปดูกันเลยชิ้นแรกจะบอกนะว่าได้มาจากที่ไหนโอเคแต่ไม่บอกราคานี่เป็นมินิบันสีชมพูหน้ายิ้มแป้นนะคะนิ่มๆไม่สโลว์อันนี้ได้จากพระปฐมวิทยาลัยก็คือไปสอบมาแล้วก็ได้มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนี่ตัวนิ่มๆเนาะนะคะนิ่มๆดูชิ้นต่อไปกันเลยชิ้นต่อมานี้ได้จากตลาดนัดสังอันก็ตลาดนัดวันอาทิตย์นะคะแถวบ้านเราเนาะได้มาจากแถวบ้านได้จากตลาดเป็นบันสีเขียวด้านหลังครับจะนุ่มมากก็สโลว์มากอีกอันหนึ่งนะยังเป็นอันนี้เลยโอเคก็จะนิ่มๆไม่ทำเลยตึกข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นิ่มๆไม่ทะลุเหมือนกันต่อมาได้จากองค์พระทั้งหมดเลยแล้วมีกล้วยยืดจืดด้วยแต่ว่าใครจะไม่รู้ก็โอเคเป็นไข่ครับผมไข่หน้าแพนด้านะครับให้ดูว่ามันเป็นยังไงเป็นแบบนี้นิ่มๆไม่จะโยแล้วก็เป็นมีเดียมอะไรวะเมลอนบันโอเคแล้วก็เป็นทาดไข่อันนี้ไม่ได้ซื้อวันเดียวกันนะเป็นเค้กหัวใจนะให้แม่ได้บีบยังไงอ่ะโอเคนี่จะกลายเป็นอันนี้เป็นบันเรามาดูภาพรวมกันเลยนะเดี๋ยวนะมานี่นะคะเท่านี้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราขอลาไปกันเลยค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวถ้าจะอยากให้ลงคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้นะจ๊ะ